Myopia is increasing at an alarming rate amongst children. Although it is expected by WHO that half the world's population will be short-sighted by 2050, many people are still unaware of the risks of myopia, with one study demonstrating that less than half of parents, 46%, recognize myopia as a health risk to their child. Children are now becoming myopic at younger ages and are therefore at greater risk of eventually developing high myopia. This is widely considered to be associated with changes in lifestyle, with children now spending less time outdoors and more time indoors doing near-work activities. Higher degrees of myopia, more myopic, pose a greater risk of ocular complications that may lead to visual impairment or even blindness later in life. คือบ้านนี้เป็นบ้านที่อ่านเขียนเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้สายตาวาดรูปทีนี้เวลาน้องๆเนี่ยวาดรูปแล้วก็เขียนแล้วก็อ่านหนังสือเนี่ยหนังสือบางเล่มเนี่ยตัวหนังสือเล็กหนังสือบางเล่มตัวหนังสือใหญ่บางทีอ่านตอนกลางคืนที่แสงไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลือกเวลาให้เขาอ่านไม่ได้มันแล้วแต่อารมณ์เขาตอนนี้อยากอ่านในห้องนี้มุมนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่เชื่อก็คือน่าจะหาแว่นตาที่เหมาะสมให้เขาผมค่อนข้างเห็นด้วยนะครับในเรื่องของปัญหาสายตาสั้นในประเทศไทยในปัจจุบันที่ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยชีวิตประจำวันของเด็กจะเกี่ยวข้องกับสมาร์ทโฟนค่อนข้างมากทำให้ปัญหาสายตาสั้นเนี่ยเกิดขึ้นเร็วและมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับนอกจากพ่อแม่จะเห็นความสำคัญในเรื่องของสายตาสั้นแล้วเนี่ยในปัจจุบันภาครัฐบาลเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของปัญหาสายตาเด็กมากขึ้นเช่นกันจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันมีโครงการเด็กไทยสายตาดีในการคัดกรองปัญหาในเรื่องของการมองเห็นในเด็กปฐมวัยประถมศึกษาปีที่1นะครับเข้ารับการรักษากับจักษุแพทย์เด็กเร็วขึ้นนะครับรวมถึงการซัพพอร์ตในเรื่องของการให้แว่นในเด็กประถมศึกษาปีที่1นะครับโดยถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กมองไม่เห็นตามเกณฑ์นะครับเด็กกลุ่มนี้จะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับหมอจะเจอคนไข้อยู่เรื่อยๆผู้ปกครองนะคะก็จะแนะนำไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องสังเกตเด็กนะคะว่าเด็กเขามีปัญหาเรื่องการมองไหมเขาจะต้องวิ่งไปดูอะไรใกล้ๆไหมหรือว่าใช้วิธีขยี้ตาหรือเอียงหน้ามองอะไรพวกนี้อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของที่ว่าเด็กมองไม่ชัดทีนี้ถ้าเราเนี่ยไม่ได้แก้ไขให้เขาเนี่ยปัญหาของเขาจะเกิดขึ้นเด็กก็จะมีความวิตกกังวลด้วยบุคลิกภาพเสียไปด้วยในปัจจุบันเนี่ยมีการทำงานวิจัยในเรื่องของเลนส์ชะลอสายตาสั้นเปรียบเทียบกับเลนส์ชั้นเดียวหรือว่าเลนส์ไม่ได้ชะลอสายตาสั้นนะครับจะเห็นว่าในกลุ่มเด็กที่ใส่เลนส์ชะลอสายตาสั้นเร็วเนี่ยจะสามารถชะลอไม่ให้สั้นมากถ้าเทียบกับในกลุ่มเด็กที่ใส่เลนส์ธรรมดาหรือเลนส์ชั้นเดียวใน endpoint แล้วเนี่ยเด็กกลุ่มที่ใส่เลนส์ชะลอสายตาสั้นเนี่ยจะมีค่าสายตาสั้นที่น้อยกว่าอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าเราปล่อยให้เด็กโดยที่ว่าไม่ได้ดูแลเขาแล้วก็ปล่อยให้สั้นไปเรื่อยๆอะค่ะมันอาจจะกลายเป็นสั้นขั้นรุนแรงซึ่งมันมีข้อเสียแต่สายตาสั้นขั้นรุนแรงเนี่ยก็อาจจะเกิดข้อแทรกซ้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นประสาทตาเสื่อมต้อหินต้อกระจกประสาทตาหลุดร่อนประสาทตาฉีกขาดอย่างที่หมอได้บอกไปแล้วแล้วถ้าเราปล่อยให้สั้นไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเป็นสายตาสั้นขั้นรุนแรงไหมถ้าเขาไปสั้น 7-800 เนี่ยอาจจะทำเลสิกไม่ได้นะคะแล้วการทำเลสิกเนี่ยคือการแก้ไขที่ด้านหน้าที่กระจกตาดำแต่ประสาทตาที่มันจะเสียไปจะเสื่อมไปเนี่ยเราไม่ได้แก้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่สายตาสั้นขั้นรุนแรงเนี่ยอย่างไรก็ตามประสาทตาของเขาไม่ว่าจะแก้ไขเลสิกแล้วก็ยังต้องเช็คประสาทตาทุกปีอยู่ค่ะ Essillor recently announced the results of a 5-year clinical study of its Essillor Stellus lenses, which demonstrated continued long-term efficacy of the lenses in controlling myopia progression and axial elongation over 5 years. อันแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าลูกของคุณเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงหรือเปล่าในเรื่องของการเกิดสายตาสั้นนะครับตัวอย่างเช่นหากมีเรื่องของภาวะสายตาสั้นในครอบครัวลูกของคุณเนี่ยก็จะมีเรื่องของปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของพันธุกรรมเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการคัดกรองเรื่องของภาวะสายตาเนี่ยควรจะคัดกรองตั้งแต่เนิ่นๆนะครับหากคุณสงสัยในเรื่องของลูกคุณเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเกิดสายตาสั้นหรือเปล่าอาจจะเริ่มพามาคัดกรองกับจักษุแพทย์ตั้งแต่อายุประมาณ5 ขวบเป็นต้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะพามาคัดกรองตามที่จักษุแพทย์ได้ทำการนัดนั่นเองนะครับโดยวิธีที่ง่ายที่สุดในการชะลอสายตาสั้นแล้วก็ไม่รุนแรงด้วยง่ายๆเลยคือการตัดเลนส์ชะลอสายตาสั้นนะครับโดยที่เลนส์ชะลอสายตาสั้นที่เราเลือกเนี่ยต้องเลือกเลนส์ที่มีเรื่องของงานวิจัยนะครับหรืออาจจะเป็นเลนส์ที่มีเทคโนโลยีบางอย่างตัวอย่างเช่นเลนส์ที่มีเทคโนโลยีในเรื่องของ HALT นะครับหรือว่า Highly Aspheric Lensed เทคโนโลยีนั่นเองนะครับซึ่งมีงานวิจัยได้รับการรับรองแล้วว่าเลนส์ในกลุ่มนี้เนี่ยสามารถชะลอในเรื่องของ Axial Length Elongation ได้นั่นเองนะครับ
There are two things that parents should pay close attention to. Number one is, of course, the degree of myopia. So that is measured in diopters. So for example, 1 diopter means that your child can only focus within 1 meter. So the higher the myopia diopter, the worse the vision is without glasses. So you should pay close attention to the progression of that diopter. Now, what is even more important to the myopia degree is actually the length of the eyeball, called axial length. Axial length is the distance of the eyeball from front to back. So now there are instruments that can accurately measure the length of the eyeball, and that is even more precise and objective and repeatable than measuring the degree, because degree sometimes is subjective to the child's response. So in my practice, I will measure both the myopia degree as well as the length of the eyeball at every visit, and that is very important. When it comes to myopia, every level is a risk. As such, we want to manage myopia as soon as possible. And what are the key things that we need to look at? In myopia, we look at axial elongation, because axial elongation in millimeters is the key measure that we look at in terms of myopia risk. The longer the eyeball, the higher the risk of myopia complication in older age. And when it comes to your children, you want to protect their vision as soon as possible. Every level of myopia is a risk, and you do not want your children to suffer from visual impairment at older age. When it comes to myopia control efficacy, there are two things that matters. One is the amount of defocus, another would be the area of treatment zone. In our technology for Essillor Stellest, the highly aspherical lenslet target technology is a breakthrough. The aspherical lenslet creates a volume of myopic defocus in front of the retina. And as a result, we are able to effectively manage myopia progression as well as axial elongation. In our study in JAMA, it is shown that the one that is highly aspherical produces better results compared to the slightly aspherical lenslets. And when it comes to the area of treatment zone, in Essillor Stellest lenses, we have 11 concentric rings that covers the whole lens. And this provides treatment at any direction that the child gazes, as well as any location of the lens. Stellest เลนส์ชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้นในเด็กจากบริษัท Essillor Luxottica เลนส์ Stellest สามารถลดการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้นในเด็กโดยเฉลี่ย 67% หากเด็กสวมใส่แว่นตาอย่างน้อย 12 ชั่วโมงต่อวัน หัวใจของเลนส์ Stellest คือ HALT Technology ในเทคโนโลยีนี้ตัวเลนส์จะมี 2 ส่วนในตัวโครงสร้างส่วนแรกคือโครงสร้างที่แก้ไขสายตาเพื่อช่วยให้น้องสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนส่วนที่2จะเป็นส่วนที่จะช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้นในส่วนนี้ตัวเลนส์จะมีเลนส์เลดหรือเลนส์เล็กๆเป็นจำนวน 1,021 ชิ้นที่เรียงกันเป็น 11 วงเลนส์เลดเหล่านี้จะช่วยทำให้แสงโฟกัสอยู่ด้านหน้าของจอประสาทตาแสงที่ตกอยู่ด้านหน้าของจอประสาทตาตรงนี้นั่นเองที่จะส่งสัญญาณให้กับการชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้นหรือชะลอการยืดตัวของกระบอกตานั่นเองการยืดตัวของกระบอกตาสำคัญอย่างไรพอกระบอกตามันยืดมากขึ้นมันก็จะทำให้จอประสาทตาบางลงก่อเกิดให้เกิดโรคตาอื่นๆได้เวลาเราพูดถึงการชะลอของสายตาสั้นในเด็กจะมี2 ส่วนที่เราให้ความสำคัญในการตรวจวัดอันแรกก็คือในแง่ของค่าสายตาสั้นที่เพิ่มขึ้นระหว่างช่วงเวลาการเติบโตของน้องประเด็นที่2ก็คือการยืดตัวของตัวกระบอกตาเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจวัดจึงสำคัญมากๆที่เราจะต้องดูในแง่ของเรื่องค่าสายตาแล้วก็การยืดตัวของกระบอกตา The 5-year study result looks very good. Compared to single vision lens, there is normal glasses without special lenslets. Highly aspheric lenses, Hall lenses, showed a significant difference in the progression of myopia. But for me, the highlight is during the study, after 2 years, the children who are using the single vision lens are switched to the treatment lens.
And during that switch, you can see a significant difference in the progression curve of the worsening of the myopia and the axial length elongation. So to me, that is even a more powerful message. It's even more convincing than just the data itself. In our 5-year studies, Essillor Stellus lenses provided 1.75 diopter of myopia progression slowdown and 0.72 millimeters of axial length elongation slowdown. On average, we managed to slow 3 years of myopia progression in 5 years of wearing Essillor Stellus lenses. As such, do not wait and equip your child with Essillor Stellus lenses. ถ้าถามว่าวันเกิดปีนี้อยากซื้ออะไรให้ลูกนะคะสำหรับแม่แล้วแม่คิดว่าการซื้อเลนส์ตัวนี้ให้เขาเนี่ยเป็นการให้ที่คุ้มค่าแล้วก็มีคุณค่ากับเขามากๆเลยค่ะ Not all children will have obvious myopia symptoms, so it's important to have an eye examination by an optometrist at a local optical practice to diagnose it in childhood. If it is detected early enough, myopia strategies such as Essillor Stellus lenses, which both correct and control myopia, can help slow down myopia from worsening and thus can help reduce the risk of high myopia and its potentially associated complications once the child reaches adulthood.